ริงๆมันต้องหายแต่ทาละดาไทยได้ก็ว่าขี้ทำไมจะเยอะแยะไม่ได้กลิ่นเลย ไอ้แวนกลิ่นนะหอยแวนมีขึ้นไปข้างบนน่ะถ้าไม่เก็บไงคือ2 วันจะเก็บทีอย่างนี้ไม่ได้กลิ่นเลย เราเป็นทุกวันจ้า$กูเก็บทุกวัน แล้วก็วันหนึ่ง2 รอบ แล้วกูก็ตากแดดทุกวันที่นอนน่ะ ตกลงแล้วต้องเลี้ยงแล้วใช่ไหมไม่เอาไปปล่อยได้ไหม แมวมีเจ้าของ กลายเป็นแมวมีเข้าบ้านอยู่เจ้าตัวเจ้าปู่ แค่นี้พี่เอ๋ก็ไม่รักสัตว์ เล่นด้วยไงแต่จับไม่ได้แค่นั้นเองไม่กล้าจับ เวลามีงานก็ไม่ได้ทำกัน